สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Inspire Station สถานีเติมพลังชีวิตจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงแหล่งรวมแรงบันดาลใจให้คุณในทุกๆวันหากคุณผู้ฟังพร้อมแล้วเชิญรับฟังเนื้อหาได้เลยครับคุณเคยรู้สึกไหมว่าความไม่มั่นใจในตัวเองกำลังฉุดรั้งคุณจากชีวิตที่คุณควรจะมีอย่าปล่อยให้เสียงกระซิบแห่งความสงสัยในตัวเองกลายเป็นกรงขังความฝันของคุณเลยวันนี้เราจะพาคุณออกเดินทางเพื่อค้นหาพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณและเปิดมุมมองใหม่ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณจะได้เข้าใจว่าอะไรคอยฉุดรั้งพลังในตัวคุณไว้เท่านั้นยังไม่พอคุณยังได้ค้นพบวิธีสร้างความมั่นใจขึ้นมาใหม่เพื่อปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริงของคุณเคยไหมที่คุณมองดูตัวเองในกระจกแล้วรู้สึกไม่มั่นใจในสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้ารู้สึกว่าชีวิตของเรายังดีไม่เท่าที่ควรหรือยังไม่ก้าวหน้าเท่าคนอื่นๆในวัยเดียวกันความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นกับใครหลายคนโดยเฉพาะเมื่อเราต้องเผชิญกับโลกที่เปรียบเทียบกันตลอดเวลาในยุคที่โซเชียลมีเดียทำให้เราเห็นชีวิตของคนอื่นได้ง่ายเพียงปลายนิ้วเราเห็นเพื่อนคนหนึ่งประสบความสำเร็จในงานการที่ทำอีกคนเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศอย่างมีความสุขบางคนมีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์แบบหรือมีฐานะที่มั่งคั่งภาพความสมบูรณ์พูนสุขของคนรอบตัวที่เราเห็นผ่านสายตาเราทุกวันจนไม่แปลกเลยที่บางครั้งเราจะรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าคนอื่นไม่เก่งเท่าเขาไม่ประสบความสำเร็จเหมือนใครเขาหรือยังวิ่งไล่ตามความฝันของตัวเองไม่ทันคนอื่นสักทียิ่งเปรียบเทียบก็ยิ่งจมอยู่กับความรู้สึกว่าตัวเองไม่เอาไหนและหมดกำลังใจที่จะก้าวต่อความจริงแล้วชีวิตของเราทุกคนต่างมีเส้นทางเป็นของตัวเองเราเปรียบเทียบชีวิตกันโดยตรงไม่ได้เพราะชีวิตใครก็คือชีวิตมันสิ่งที่เราเห็นบนหน้าสื่อสังคมออนไลน์เป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งของชีวิตผู้อื่นเราไม่มีทางรู้เบื้องหลังเลยว่าเบื้องล่างน้ำแข็งที่แวววาวนั้นมีเรื่องราวความยากลำบากหรืออุปสรรคซ่อนอยู่มากน้อยเพียงใดเราเห็นแต่ภาพความสำเร็จและความสุขของเขาแต่เราไม่เห็นความทุกข์หรือความพยายามที่เขาต้องฝ่าฟันมาก่อนจะมาถึงจุดนั้นในขณะที่เราต้องอยู่กับชีวิตของตัวเองทุกนาทีรับรู้ปัญหาและความเจ็บปวดของตัวเองทุกอย่างจึงไม่ยุติธรรมเลยที่เราจะเอาตัวเองไปเทียบกับภาพชีวิตคนอื่นที่เห็นเพียงบางเสี้ยวเพราะข้อมูลที่เรามีไม่ครบถ้วนและชีวิตแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันต่อให้เป็นคนที่เราสนิทและรับรู้เรื่องราวมากมายของเขาเราก็ยังไม่สามารถเอาชีวิตเราไปเทียบกับชีวิตเขาได้อยู่ดีลองนึกดูว่าดอกไม้คนละชนิดย่อมมีฤดูกาลผลิบานที่ต่างกันไม่มีดอกไม้ไหนที่บานได้ตลอดปีและไม่มีดอกไม้ใดที่บานผิดฤดูกาลของตัวเองคนเราก็เช่นกันแต่ละคนล้วนมีช่วงเวลาเติบโตและประสบความสำเร็จในจังหวะของตัวเองบางคนอาจเบ่งบานได้เร็วใช้เวลาไม่นานก็ค้นพบทางชีวิตที่ใช่และก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ตั้งใจไว้ในขณะที่บางคนอาจต้องใช้เวลาในการบ่มเพาะตัวเองให้แกร่งกล้าเส้นทางของแต่ละคนไม่เหมือนกันสิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าใครจะเดินถึงเป้าหมายเร็วหรือช้าแต่คือการที่เราได้เติบโตในแบบฉบับของตัวเองอย่างมั่นคงต่างหากเพราะฉะนั้นจงอย่าใช้มาตรฐานของคนอื่นหรือมาตรฐานของสังคมมาเป็นเครื่องวัดความสำเร็จหรือความสุขของตัวเราเองเรารู้ดีที่สุดว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการและอะไรทำให้เรามีความสุขการเดินไปข้างหน้าด้วยทัศนคติที่ดีมุ่งมั่นในหนทางของตัวเองไม่ว่าจะช้าหรือเร็วไม่ว่าเส้นทางจะครุขระเพียงใดสุดท้ายเราจะได้พบเจอจุดหมายความสำเร็จที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสมของเราเองเปรียบเสมือนดอกไม้ที่ถึงเวลาฤดูกาลของมันก็จะผลิบานอย่างสวยงามไม่แพ้ใครฉะนั้นไม่จำเป็นเลยที่เราจะรีบเร่งแข่งกับใครหรือคอยเปรียบเทียบชีวิตกับคนรอบตัวเมื่อหยุดเปรียบเทียบแล้วลองย้อนกลับมามองตัวเราเองให้ชัดเจนขึ้นอีกนิดหลายครั้งที่เราแบกรับความคาดหวังความกดดันจากคนรอบข้างไว้จนหนักอึ้งโดยไม่รู้ตัวความคาดหวังจากครอบครัวที่อยากให้เราเดินตามเส้นทางที่วาดหวังไว้ความกดดันจากสังคมที่กำหนดค่านิยมบางอย่างว่าคนที่ประสบความสำเร็จต้องมีชีวิตในแบบที่ใครต่อใครเห็นว่าดีสิ่งเหล่านี้กลายเป็นกรอบที่มองไม่เห็นมาครอบชีวิตเราเอาไว้
หัวใจของเราถูกถ่วงด้วยน้ำหนักของความต้องการที่จะให้ทุกคนพอใจจนบางครั้งเราก็ลืมถามตัวเองว่าแล้วอะไรล่ะที่เราต้องการจริงๆหลายคนใช้ชีวิตเพื่อทำตามคำคาดหวังของผู้อื่นมาตลอดพยายามทำตัวให้ตรงตามมาตรฐานที่คนอื่นวางไว้เพื่อจะได้รับการยอมรับแต่นั่นกลับทำให้เราไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเต็มที่เราทำอะไรหลายอย่างเพียงเพราะควรทำไม่ใช่เพราะเราอยากทำจริงๆกรอบเหล่านี้เองที่กัดกินความมั่นใจของเราไปทีละน้อยเพราะเรามักคิดว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่ยังไม่ดีพอในสายตาคนอื่นถึงเวลาแล้วที่เราจะค่อยๆปลดน้ำหนักเหล่านั้นลงจากบ่าหากวันใดรู้สึกว่าโลกทั้งใบที่แบกอยู่บนบ่ามันหนักเหลือเกินการวางมันลงบ้างก็ไม่ใช่เรื่องผิดเราไม่จำเป็นต้องแบกทุกอย่างไว้ตลอดเวลาเพื่อให้โลกนี้พอใจเพราะความจริงคือเราได้พยายามทำดีที่สุดแล้วเราเองก็มีคุณค่ามากพอในแบบของตัวเราอย่าปล่อยให้ความคาดหวังของคนอื่นมาบดบังเสียนหัวใจของตัวเองลองผ่อนคลายความกดดันนั้นลงบ้างยอมรับว่าเราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบในสายตาใครทุกคนการมีบาดแผลหรือมีข้อบกพร่องในชีวิตไม่ใช่ความล้มเหลวแต่เป็นธรรมดาของมนุษย์ทุกคนไม่มีใครบนโลกที่เติบโตมาโดยปราศจากรอยแผลเป็นไม่ว่าจะเป็นแผลจากความผิดหวังแผลจากความสูญเสียหรือแผลจากความล้มเหลวในเรื่องใดก็ตามบาดแผลเหล่านี้เองที่หล่อหลอมตัวตนของเราให้เติบโตขึ้นการมีบาดแผลจึงไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเลยเพราะมันหมายความว่าเรากล้าจะใช้ชีวิตกล้าจะรักกล้าจะลองและกล้าที่จะเรียนรู้แม้ผลลัพธ์บางครั้งจะทำให้เราเจ็บปวดก็ตามเมื่อเรายอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองได้แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการรู้จักรักตัวเองหลายครั้งที่เราใจร้ายกับตัวเองยิ่งกว่าใครๆเวลาที่สิ่งต่างๆไม่เป็นดังหวังเรามักโทษตัวเองก่อนเสมอบางคนเก็บเอาคำพูดหรือสายตาตัดสินของคนอื่นมาบั่นทอนตัวเองจนคิดไปว่าเราไม่ดีพอหรือไม่คู่ควรที่จะมีความสุขความคิดเช่นนี้ทำร้ายจิตใจเราในระยะยาวและบั่นทอนความมั่นใจอย่างมากหากปล่อยไว้เราจะยิ่งหมดศรัทธาในตัวเองลงทุกทีการเริ่มต้นสร้างความมั่นใจที่แท้จริงจึงต้องเริ่มจากการมองตัวเองด้วยความรักและความเข้าใจเราต้องเรียนที่จะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเองให้ได้ลองถามตัวเองอย่างจริงใจว่าเราต้องการอะไรและอะไรทำให้เรามีความสุขแล้วเปิดใจรับฟังคำตอบนั้นโดยไม่ตัดสินตัวเองจำไว้เสมอว่าเราไม่ได้เดินอยู่บนโลกนี้อย่างเดียวดายปัญหาหลายอย่างที่เราเผชิญคนอีกมากมายก็เคยผ่านมันมาก่อนหรือกำลังเผชิญอยู่เช่นกันความรู้สึกเศร้าเหงาผิดหวังหรือใจสลายล้วนเป็นความรู้สึกธรรมดาของมนุษย์ทุกคนไม่มีใครไม่เคยร้องไห้ไม่มีใครไม่เคยล้มเหลวในวันที่โลกทั้งใบดูหม่นหมองและใจเราเต็มไปด้วยบาดแผลขอให้รู้ไว้ว่ายังมีคนอีกมากมายที่พร้อมจะเข้าใจเราเพียงแต่เราต้องเริ่มต้นจากการโอบกอดตัวเองก่อนยอมรับข้อบกพร่องและให้อภัยความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในชีวิตรักตัวเองให้มากขึ้นอีกนิดแล้วเราจะพบว่าความรู้สึกหนักอึ้งในใจค่อยๆเบาบางลงการรักตัวเองไม่ใช่การหลงตัวเองหรือการเห็นแก่ตัวแต่มันคือการเห็นคุณค่าของตัวเองอย่างแท้จริงเมื่อใดที่เราเห็นคุณค่าในตัวเองเราจะไม่ยอมให้เสียงวิจารณ์ด้านลบมาบั่นทอนง่ายๆเราจะเริ่มปฏิเสธสิ่งที่ไม่ตรงกับหัวใจตัวเองและเลือกทำสิ่งที่เติมพลังให้ชีวิตเราจริงๆการเคารพและให้เกียรติตัวเองจะตามมาเมื่อเรารักตัวเองเราจะกล้าปฏิเสธสิ่งที่ทำให้เราไม่มีความสุขและกล้ารับสิ่งดีๆที่เราคู่ควรความรักตนเองนี้เองจะเป็นรากฐานสำคัญให้ความมั่นใจในตัวเราค่อยๆผลิบานขึ้นมาเมื่อเรารู้สึกดีกับตัวเองแล้วเราก็พร้อมที่จะส่งต่อความรักและความรู้สึกดีๆไปยังคนรอบข้างได้โดยไม่ฝืนใจเพราะคนที่เติมเต็มความรักให้ตัวเองจนเต็มแก้วแล้วย่อมมีพลังเหลือเฟือที่จะแบ่งปันกับผู้อื่นต่อไป
อย่างไรก็ดีในชีวิตคนเราย่อมต้องมีบางเวลาที่ความรู้สึกท้อแท้หรือความเครียดก่อตัวขึ้นจนล้นหัวใจต่อให้พยายามเข้มแข็งเพียงใดเราก็ยังเป็นมนุษย์ที่มีช่วงอ่อนแอและต้องการที่พึ่งพิงทางใจบ้างในบางครั้งการยอมรับความรู้สึกด้านลบของตัวเองและกล้าที่จะระบายมันออกมาคือจุดเริ่มต้นของการเยียวยาจิตใจที่แท้จริงหลายคนเข้าใจผิดว่าการเก็บซ่อนความทุกข์ไว้ในใจและทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นจะช่วยให้ปัญหาหายไปเองแต่ความรู้สึกที่ถูกกดไว้ไม่เคยสลายไปไหนจริงอยู่ว่าเราอาจซ่อนมันไว้ลึกจนมองไม่เห็นในชีวิตประจำวันทว่าในส่วนลึกของจิตใจความโศกเศร้าหรือความเครียดที่ไม่ได้รับการระบายจะค่อยๆกัดกร่อนความสุขและความมั่นใจของเราอย่างเงียบเชียบโดยที่เราไม่ทันรู้ตัวเมื่อความทุกข์สะสมมากเข้าบางคนหันไปพึ่งสิ่งต่างๆเช่นยานอนหลับหรือยาแก้เครียดเพื่อให้หลับตาลงได้ชั่วคราวแต่ปลายเหตุเหล่านั้นไม่อาจแก้ไขต้นตอของปัญหาได้จริงมีเพียงการเผชิญหน้ากับความรู้สึกจริงๆของตัวเองเท่านั้นที่จะช่วยให้เราคลายปมในใจลงการกล้าที่จะเปิดใจแล้วระบายความทุกข์กับใครสักคนจึงเป็นเหมือนยารักษาใจขนานเอกที่หลายคนมองข้ามเราอาจเริ่มจากคนที่เราไว้ใจไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทสมาชิกในครอบครัวหรือที่ปรึกษามืออาชีพอย่างนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์การได้เล่าความอัดอั้นตันใจออกไปให้ใครสักคนรับฟังจะช่วยลดทอนน้ำหนักความทุกข์ในใจเราได้มากกว่าที่คิดบางครั้งแค่มีคนรับฟังอย่างเข้าใจโดยไม่ตัดสินเราก็รู้สึกเบาใจขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์แท้จริงแล้วแม้แต่นักจิตวิทยาหรือผู้เชี่ยวชาญที่ช่วยเหลือคนอื่นก็ยังต้องการใครสักคนไว้พูดคุยและปรึกษาเมื่อพบเจอปัญหาของตัวเองไม่มีใครที่จะแข็งแกร่งได้ตลอดเวลาโดยไม่ต้องพึ่งพิงใครเลยแม้แต่คนที่เราเห็นว่าจิตใจเข้มแข็งที่สุดก็ย่อมมีมุมเปราะบางเช่นกันในทางจิตวิทยาเวลาที่เราได้พูดถึงความเจ็บปวดหรือความกังวลออกมาดังๆเรากำลังได้ยินและยอมรับความรู้สึกของตัวเองอย่างเปิดเผยนั่นคือจุดเริ่มต้นของการแก้ไขปัญหาอย่างแท้จริงหากเรายังปฏิเสธไม่ยอมรับว่ามีบาดแผลเราก็จะไม่มีวันรักษามันได้ลองปลดเกราะป้องกันที่เราสร้างขึ้นเพื่อซ่อนความอ่อนแอของตัวเองลงดูบ้างไม่ว่าจะเป็นเกราะของการทำเป็นเข้มแข็งทั้งที่ข้างในร้องไห้เกราะของการฝืนยิ้มทั้งที่ใจแตกสลายหรือเกราะของการแกล้งทำเป็นไม่เป็นไรทั้งที่ทุกอย่างพังทลายหากอยากมีความสุขอีกครั้งเราต้องยอมวางเกราะเหล่านี้และเผชิญหน้ากับความจริงของหัวใจตัวเองตรงๆใช้ความกล้าหาญยอมรับแม้ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นเพราะเมื่อเรายอมรับแล้วเราถึงจะเริ่มมองเห็นหนทางเยียวยารักษามันได้หลายคนกลัวการร้องไห้ฟูมฟายหรือการระเบิดอารมณ์เพราะคิดว่ามันเป็นการเสียศูนย์หรือการแสดงความอ่อนแอที่ไม่น่าให้อภัยโดยเฉพาะในสังคมที่มักบอกว่าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วไม่ควรแสดงความรู้สึกมากเกินไปแต่ความจริงการที่เราปลดปล่อยอารมณ์ความรู้สึกออกมาอย่างเต็มที่ในที่ที่ปลอดภัยไม่ว่าจะร้องไห้ดังแค่ไหนหรือระบายความอัดอั้นออกมามากเพียงใดมันไม่ได้หมายความว่าเราพังทลายจนเรียกสติกลับมาไม่ได้ตรงกันข้ามหลังจากที่เราได้ร้องไห้หรือระบายจนพอใจแล้วเราจะสามารถเก็บเศษเสี้ยวหัวใจที่แตกสลายขึ้นมาประกอบสร้างใหม่ได้เสมอคนเรานั้นเข้มแข็งกว่าที่คิดทุกครั้งที่ล้มลงและลุกขึ้นมาใหม่ได้เราจะยิ่งมั่นใจในความแกร่งของตัวเองมากขึ้นไปอีกดังนั้นถ้าวันไหนรู้สึกไม่ไหวจริงๆก็ไม่ต้องฝืนที่จะเข้มแข็งตลอดเวลาหรอกนะการยอมเป็นคนอ่อนแอในบางช่วงเวลาบ้างไม่ใช่เรื่องผิดเลยเพราะความอ่อนแอที่ยอมรับอย่างเข้าใจตนเองนี่แหละที่เป็นจุดเริ่มต้นของความแข็งแกร่งที่แท้จริงในวันข้างหน้าหลังจากที่เราผ่านช่วงเวลาหนักหน่วงทางอารมณ์มาได้ไม่ว่าจะด้วยการระบายความในใจกับใครสักคนหรือให้เวลากับตัวเองได้พักร้องไห้อย่างเต็มที่แล้วขั้นต่อไปที่สำคัญคือการเยียวยาตัวเองด้วยสิ่งดีๆรอบตัว
ชีวิตคนเราไม่ใช่มีแต่เรื่องหม่นหมองเมื่อพายุผ่านไปฟ้าใหม่ก็ย่อมสดใสขึ้นเสมอแต่เราต้องรู้จักให้โอกาสตัวเองได้พักใจและเติมพลังใหม่ด้วยการเยียวยาใจสามารถทำได้หลายวิธีขึ้นอยู่กับว่าอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกดีบางคนเยียวยาตัวเองด้วยการกลับไปทำสิ่งที่ตัวเองรักที่อาจละเลยไปนานเช่นวาดรูปเล่นดนตรีหรือออกไปเดินเล่นสัมผัสธรรมชาติบางคนพบว่าการได้พูดคุยกับคนที่เข้าใจหรือเข้ากลุ่มพบปะเพื่อนใหม่ๆช่วยให้หัวใจอบอุ่นขึ้นไม่ว่าจะวิธีไหนขอเพียงเป็นสิ่งที่ทำให้คุณยิ้มได้และรู้สึกถึงคุณค่าของตัวเองมากขึ้นก็ถือว่าเป็นยาชั้นดีทั้งนั้นส่วนสำคัญอีกอย่างที่หลายคนมองข้ามคือการให้เวลาตัวเองได้พักผ่อนอย่างแท้จริงในสังคมที่ผู้คนแข่งขันกับเวลาและภาระรัดตัวเรามักคิดว่าการหยุดพักคือการเสียเวลาหลายคนโหมทำงานหรือเรียนหนักจนแทบไม่ให้เวลาตัวเองได้หยุดหายใจเห็นคนอื่นทำงานตลอดก็กลัวว่าถ้าเราพักจะเดินตามเขาไม่ทันแต่การพักผ่อนเป็นปัจจัยพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนต้องการไม่ว่าเด็กวัยเรียนวัยรุ่นวัยทำงานหรือผู้สูงวัยต่างก็มีเรื่องให้เหนื่อยล้าและตึงเครียดทั้งสิ้นการพักผ่อนอย่างมีคุณภาพไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือยหากแต่เป็นสิ่งจำเป็นต่อทั้งร่างกายและจิตใจลองสังเกตตัวเองดูว่าในแต่ละวันเรารู้สึกหมดแรงหรือไม่สดชื่นตอนไหนบ้างนั่นอาจเป็นสัญญาณว่าร่างกายและจิตใจร้องขอเวลาพักการพักผ่อนที่แท้จริงไม่ใช่แค่การนอนหลับให้ครบชั่วโมงแม้ว่านั่นจะสำคัญมากแต่ยังหมายถึงการให้สมองและหัวใจเราได้หยุดพักจากความเครียดประจำวันด้วยวิธีการผ่อนคลายมีหลากหลายวิธีเราอาจหาเวลาในแต่ละวันทำกิจกรรมเล็กๆที่ช่วยคลายสมองเช่นดื่มชาสบายๆพร้อมอ่านหนังสือที่ชอบฟังเพลงเบาๆที่ทำให้จิตใจสงบปลูกต้นไม้เลี้ยงน้องหมาน้องแมวเล่นกับสัตว์เลี้ยงหรือการนั่งสมาธิและฝึกหายใจลึกๆก็ช่วยได้มากเช่นกันบางคนผ่อนคลายด้วยการออกกำลังกายเบาๆอย่างการเดินเล่นหรือเล่นโยคะเพื่อให้ร่างกายหลั่งสารแห่งความสุขออกมาและช่วยล้างความตึงเครียดที่สะสมอยู่ทุกคนมีวิธีพักผ่อนที่เหมาะกับตัวเองต่างกันไปสำคัญคือเราต้องไม่ลืมให้ความสำคัญกับการพักไม่ผลักไสความเหนื่อยล้าที่ร่างกายส่งสัญญาณเตือนการหยุดพักไม่ได้ทำให้เราเป็นคนขี้เกียจหรืออ่อนแอในทางตรงกันข้ามมันคือการชาร์จพลังให้ตัวเราเองกลับมาแข็งแรงทั้งกายใจเมื่อเราพักพร้อมแล้วเมื่อลุกขึ้นมาลุยชีวิตต่อเราจะค้นพบว่าตัวเองมีพลังและความมั่นใจเพิ่มขึ้นกว่าเดิมในการจัดการกับสิ่งต่างๆหลังจากดูแลหัวใจตัวเองด้วยความรักความเข้าใจและการพักผ่อนอย่างเต็มที่แล้วเราจะพบว่าทั้งร่างกายและจิตใจเหมือนได้รับการชาร์จแบตใหม่พร้อมสำหรับการเรียนรู้สิ่งต่างๆในชีวิตต่อไปบ่อยครั้งที่ความล้มเหลวหรืออุปสรรคที่ผ่านมาบั่นทอนความมั่นใจเราเพราะเราอาจใช้วิธีการเดิมๆแล้วไม่ได้ผลจนคิดว่าเราคงทำไม่ได้แต่ความจริงอาจเป็นเพียงเพราะเรายังไม่พบวิธีการที่เหมาะกับตัวเองเท่านั้นเองการเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่และลองวิธีใหม่ๆในการแก้ปัญหาหรือพัฒนาตัวเองสามารถพลิกสถานการณ์ได้อย่างน่าประหลาดใจที่มหาวิทยาลัยหรือที่ทำงานเรามักถูกสอนให้เดินตามขั้นตอนหรือวิธีการที่คนก่อนหน้าทำไว้แต่มันไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีหนทางอื่นที่สร้างสรรค์และเหมาะกับเรามากกว่ายกตัวอย่างเรื่องการเรียนหรือการทำงานหลายคนเสียความมั่นใจเพราะคิดว่าตัวเองเรียนไม่เก่งหรือทำงานสู้เพื่อนไม่ได้แต่บางทีไม่ได้เป็นเพราะเราไม่เก่งหากแต่อาจเป็นเพราะวิธีการที่เราใช้นั้นไม่เข้ากับสไตล์การเรียนรู้ของเราต่างหากลองหาเทคนิคใหม่ๆมาปรับใช้ดูเช่นเวลารู้สึกอ่านตำราไม่เข้าหัวลองเปลี่ยนบรรยากาศไปอ่านในสวนหรือคาเฟ่ที่สงบบ้างหรือถ้าอ่านแล้วง่วงทุกทีจะลองอ่านออกเสียงให้ตัวเองฟังก็ได้เพื่อให้ตื่นตัวขึ้นหรือบางคนอาจใช้วิธีจดโน้ตเป็นแผนผังความคิดวาดรูปแทนตัวหนังสือเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นก็เป็นเทคนิคที่ดี
อย่ายึดติดว่าการเรียนรู้ต้องทำแบบเดียวเท่านั้นบางครั้งการทำอะไรแปลกๆนอกกรอบดูบ้างเช่นลองเริ่มอ่านหนังสือจากบทสรุปท้ายเล่มก่อนเพื่อเห็นภาพรวมแล้วค่อยย้อนกลับมาอ่านบทแรกอาจช่วยให้เข้าใจเนื้อหาได้ดีเกินคาดหรือแม้แต่การถ่ายเอกสารสารบัญหนังสือมาแปะผนังไว้เตือนให้เราเห็นโครงสร้างความรู้โดยรวมก็อาจกระตุ้นให้เราจัดระบบความรู้ในการเรียนรู้ได้ดีขึ้นนี่ล้วนเป็นวิธีการที่คนอื่นอาจมองว่าแหวกแนวแต่ทำมันได้ผลกับเราและช่วยให้เราสนุกกับเรียนมากขึ้นก็ถือว่าเป็นชัยชนะเล็กๆที่จะค่อยๆต่อเติมความมั่นใจในความสามารถของตัวเราขึ้นมาการคิดนอกกรอบและกล้าลองวิธีใหม่ไม่ได้จำกัดแค่เรื่องเรียนรู้แต่ใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิตหากเรารู้สึกติดขัดกับปัญหาเดิมๆให้ลองถอยมามองจากมุมใหม่หรือถามความคิดเห็นจากคนอื่นการได้รับมุมมองใหม่จะช่วยเปิดทางให้เราเห็นทางออกที่ไม่เคยนึกถึงมาก่อนความเชื่อมั่นในตัวเองส่วนหนึ่งมาจากการที่เราได้พิสูจน์กับตัวเองว่าเราทำได้เมื่อไหร่ที่เราประสบความสำเร็จเล็กๆจากการแก้ปัญหาด้วยวิธีของตัวเองเมื่อนั้นเสียงในใจที่เคยสบประมาทตัวเองจะค่อยๆเงียบลงถูกแทนที่ด้วยเสียงแห่งความเชื่อมั่นว่าเรามีดีและมีความสามารถพอจะรับมือกับสิ่งต่างๆขอเพียงไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคแล้วลองวิธีใหม่ๆที่เหมาะกับเราชีวิตของคนเราเต็มไปด้วยช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงหนึ่งในช่วงเวลาที่ท้าทายความมั่นใจของเราที่สุดคือการก้าวผ่านจากวัยเรียนสู่วัยผู้ใหญ่เมื่อต้องก้าวออกจากรั้วมหาวิทยาลัยไปสู่โลกการทำงานจริงๆหลายคนรู้สึกเหมือนถูกโยนลงไปกลางมหาสมุทรที่กว้างใหญ่และไม่คุ้นเคยความมั่นใจที่เคยมีกับชีวิตในรั้วโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยอาจสั่นคลอนเมื่อเราต้องเผชิญความจริงของโลกภายนอกที่ไม่มีหลักสูตรตายตัวไม่ว่าจะเป็นความกดดันในการหาเลี้ยงชีพความสับสนกับเส้นทางอาชีพที่ไม่แน่ใจว่าตัวเองชอบหรือไม่หรือความฝันในวัยเยาว์ที่ต้องปรับให้เข้ากับความเป็นจริงหลายคนรู้สึกหวั่นไหวหลายพันครั้งกว่าจะปรับตัวได้กับบทบาทความรับผิดชอบของผู้ใหญ่แต่ขอจงอย่าได้คิดว่าความรู้สึกหวั่นไหวเหล่านั้นคือความล้มเหลวจริงๆแล้วมันคือสัญญาณของการเติบโตเรากำลังเรียนรู้ที่จะยืนบนลำแข้งของตัวเองในโลกที่ซับซ้อนขึ้นไม่มีคู่มือไหนสอนการใช้ชีวิตวัยผู้ใหญ่ได้สมบูรณ์แบบเราทุกคนล้วนต้องเรียนรู้ไปพร้อมกับประสบการณ์ที่ได้รับบางครั้งเราอาจทำผิดพลาดนั่นเป็นเรื่องธรรมดามากเมื่อลองผิดเราก็จะรู้ว่าทำอย่างไรถึงจะถูกในครั้งต่อไปบทเรียนชีวิตหลายอย่างไม่มีในตำราแต่รอให้เราไปค้นพบเองเมื่อถึงเวลาความสับสนความลังเลที่เกิดขึ้นหลังเรียนจบจึงไม่ใช่สิ่งที่ควรกลัวหรืออายหากมันคือบททดสอบใจที่มีคุณค่าซึ่งเมื่อเราผ่านมันไปได้เราจะเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดเราอาจพบว่าทุกครั้งที่เราสงสัยในตัวเองแล้วสุดท้ายเรายังเดินต่อมาได้จนถึงวันนี้นั่นเป็นข้อพิสูจน์ว่าความหวั่นไหวเหล่านั้นไม่สามารถหยุดยั้งเราได้มีคำกล่าวที่ว่าผู้ใหญ่ทุกคนต่างก็เคยเป็นเด็กมาก่อนเพียงแต่มีน้อยคนนักที่จะจดจำช่วงเวลาเหล่านั้นได้ความหมายหนึ่งที่ลึกซึ้งของประโยคนี้คือไม่ว่าเราจะเติบโตไปแค่ไหนลึกๆแล้วเราต่างก็เคยเป็นเด็กน้อยที่เต็มไปด้วยความฝันและความอยากรู้อยากเห็นมาก่อนเด็กคนนั้นในตัวเราอาจเคยล้มลุกคลุกคลานมาก่อนจะยืนได้อย่างวันนี้ชีวิตวัยผู้ใหญ่ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่มันจะง่ายขึ้นเมื่อเรารู้ว่าไม่มีใครที่รู้คำตอบทุกอย่างมาตั้งแต่แรกเริ่มทุกคนต่างเคยผ่านการลองผิดลองถูกมาก่อนจึงค้นพบทางของตัวเองได้เพราะฉะนั้นในวันที่รู้สึกหลงทางหรือขาดความมั่นใจในวัยผู้ใหญ่จงจำไว้ว่าคุณไม่ได้ลำพังและไม่ได้ล้มเหลวหากคุณกำลังเรียนรู้และเติบโตต่างหากทุกความลังเลใจที่คุณก้าวผ่านไปได้คือความสำเร็จเล็กๆที่ควรภาคภูมิใจจงให้กำลังใจตัวเองในทุกก้าวที่เดินไปแม้มันจะดูเล็กน้อยในสายตาคนอื่นแต่สำหรับเรามันคือความกล้าหาญที่จะใช้ชีวิตในแบบของตัวเองเมื่อใจเรามั่นคงขึ้นและเข้าใจเส้นทางของตัวเองมากขึ้นแล้วก็ถึงเวลาที่จะก้าวออกจากกรอบหรือเขตปลอดภัยบางอย่างที่เคยฉุดรั้งเราไว้
ความมั่นใจจะเพิ่มขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรากล้าทำสิ่งที่ไม่คุ้นเคยและค้นพบว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดลองนึกถึงครั้งแรกที่คุณต้องทำสิ่งใหม่เช่นพูดต่อหน้าที่ประชุมใหญ่ครั้งแรกหลายคนคงประหม่าเสียงสั่นมือเย็นไปหมดแต่พอทำสำเร็จผ่านไปได้กลับรู้สึกภูมิใจและกล้าพูดครั้งต่อไปโดยกลัวน้อยลงหรืออย่างการขับรถครั้งแรกที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นแต่เมื่อทำบ่อยขึ้นเราก็คล่องขึ้นและมั่นใจในฝีมือตัวเองมากขึ้นในชีวิตนี้ยังมีอีกหลายสิ่งที่เรายังไม่เคยทำเพราะติดอยู่ในกรอบความเคยชินของตัวเองเราอาจคิดว่าตัวเราเป็นคนแบบนี้ทำอะไรได้แค่บางอย่างเท่านั้นแต่ความจริงคนเรามีศักยภาพซ่อนอยู่อีกมหาศาลที่รอการค้นพบการกล้าออกจากกรอบเดิมๆทีละก้าวจะเปิดโอกาสให้เราได้รู้จักตัวเองในมุมใหม่และอาจค้นพบความสามารถหรือความชอบใหม่ๆที่เราไม่เคยรู้ว่ามีมาก่อนก็ได้เริ่มต้นง่ายๆจากเรื่องเล็กๆใกล้ตัวก่อนก็ได้เช่นการแต่งตัวหลายคนอาจแต่งตัวด้วยสไตล์เดิมตลอดเพราะคิดว่าสไตล์นี้แหละปลอดภัยสำหรับเราใส่สีเดิมๆทรงผมเดิมๆเพราะกลัวว่าเปลี่ยนแล้วจะดูไม่เข้ากับตัวเองหรือกลัวสายตาคนอื่นที่อาจวิจารณ์แต่รู้ไหมว่าเสื้อผ้าและการแต่งกายเป็นเครื่องมือเสริมความมั่นใจที่ทรงพลังมากอย่างหนึ่งการได้ลองหยิบเสื้อผ้าแบบใหม่ๆที่ไม่เคยใส่มาก่อนมาใส่อาจทำให้เราค้นพบลุคที่เสริมบุคลิกและทำให้เรารู้สึกมั่นใจขึ้นมาอย่างน่าประหลาดใครที่ไม่กล้าแต่งตัวจัดลองสักครั้งเดินเข้าร้านเสื้อผ้าหยิบชุดที่มีสีสันสดใสหรือดีไซน์เก๋ไก๋ที่แอบชอบแต่ไม่เคยกล้าใส่ติดมือเข้าไปลองในห้องลองเสื้อสักชุด2 ชุดเล่นสนุกกับการเลือกเสื้อผ้าหลายๆสไตล์โดยไม่ต้องกังวลว่าจะซื้อหรือไม่ให้โอกาสตัวเองได้เห็นภาพตัวเองในกระจกในแบบที่แตกต่างออกไปคุณอาจจะแปลกใจที่เห็นตัวเองในลุคใหม่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยก็ดูดีไม่เบาเลยความรู้สึกแบบนี้แหละที่จะทำให้เรายิ้มออกมาและเกิดความเชื่อมั่นเล็กๆในใจว่าเราก็สามารถเปล่งประกายได้เหมือนกันแม้เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยอย่างการเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่มันสะท้อนให้เห็นว่าเมื่อเรากล้าก้าวข้ามความเคยชินความมั่นใจใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นคนรอบข้างอาจจะทักว่าเราดูสดใสขึ้นหรือชมว่าเสื้อสีนี้เข้ากับเรานั่นยิ่งช่วยเติมเชื้อไฟความมั่นใจให้ลุกโชนขึ้นไปอีกการเปลี่ยนแปลงตัวเองทีละเล็กทีละน้อยในสิ่งที่เราเคยกลัวหรือเคยคิดว่าทำไม่ได้จะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อความมั่นใจให้แข็งแรงขึ้นเหมือนเวลาที่เราออกกำลังกายยิ่งฝึกฝนก็ยิ่งแข็งแรงการสร้างความมั่นใจในตัวเองก็เช่นกันเราต้องค่อยๆสะสมความสำเร็จเล็กๆจากการก้าวข้ามความกลัวทีละขั้นแล้วความมั่นใจจะค่อยๆก่อตัวอย่างมั่นคงลองเขียนรายการสิ่งที่อยากทำแต่ไม่ค่อยกล้าทำออกมาสัก10 ข้ออาจจะเป็นเรื่องเล็กๆอย่างการไปร้านอาหารคนเดียวการเริ่มบทสนทนากับคนแปลกหน้าหรือการลองสมัครงานในสายที่ตัวเองสนใจแต่ไม่มั่นใจว่าคุณสมบัติจะถึงดูว่ามีข้อไหนที่พอทำได้ไม่ยากนักแล้วลองหยิบมาทำดูก่อนสักข้อความภูมิใจที่เราได้ลงมือทำสิ่งเหล่านั้นสำเร็จจะกลายเป็นพลังใจชั้นดีที่บอกเราว่าเราเก่งขึ้นอีกขั้นแล้วจากนั้นข้ออื่นๆที่เหลือคุณจะยิ่งมีกำลังใจทำตามเพราะเมื่อเริ่มก้าวแรกได้ก้าวต่อๆไปก็ไม่ยากเกินความตั้งใจขณะเดียวกันการเคารพในตัวตนที่แท้จริงของตัวเองก็เป็นอีกองค์ประกอบสำคัญของความมั่นใจที่ยั่งยืนความมั่นใจไม่ใช่แค่การกล้าพูดหรือกล้าแสดงออกต่อหน้าผู้คนเท่านั้นแต่มันหมายถึงการที่เรากล้ายืนหยัดในสิ่งที่ตัวเองเป็นอย่างไม่อายใครในโลกนี้ไม่มีใครเหมือนใครเราทุกคนล้วนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีความชอบความสนใจและเส้นทางชีวิตของตัวเองการพยายามจะเป็นเหมือนคนอื่นตลอดเวลานอกจากจะเหนื่อยแล้วยังทำให้เราไม่มีวันได้ค้นพบความสวยงามในแบบฉบับของตนเองด้วยยิ่งยุคนี้โลกเปิดกว้างขึ้นสำหรับความแตกต่างที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องความคิดไลฟ์สไตล์หรือแม้แต่เพศสภาพและบทบาททางสังคมสิ่งที่สังคมเคยตีกรอบไว้ว่านี่คือมาตรฐานของผู้ชายที่ดีหรือผู้หญิงที่ดีกำลังถูกตั้งคำถามและปรับเปลี่ยน
คนรุ่นใหม่จำนวนมากลุกขึ้นมาทลายกรอบว่าชายต้องเป็นแบบนี้หญิงต้องเป็นแบบนั้นเพราะตระหนักแล้วว่าโลกเราไม่ได้มีแค่ขาวและดำไม่ได้มีแบบแผนตายตัวความเท่าเทียมและการยอมรับความหลากหลายเริ่มมีมากขึ้นแม้ว่ายังไม่สมบูรณ์แบบก็ตามในสภาพแวดล้อมที่เปิดกว้างขึ้นนี้จงใช้โอกาสนี้ในการเป็นตัวของตัวเองให้เต็มที่อย่าให้คำจำกัดความของสังคมมากำหนดคุณค่าของเราไม่ว่าคุณจะเป็นใครรสนิยมแบบไหนมีความฝันต่างจากคนส่วนใหญ่เพียงใดจงภูมิใจในสิ่งที่คุณเป็นถ้าเราชอบสิ่งใดและมันไม่ทำร้ายใครก็ไม่เห็นต้องละอายใจที่จะทำหรือที่จะเป็นในสิ่งนั้นการยอมรับตัวตนของตัวเองทั้งด้านที่โดดเด่นและด้านที่แตกต่างจะทำให้เรามีความสุขกับตัวเองความสุขจากการได้เป็นตัวเองนี่เองที่จะเปล่งออกมาเป็นความมั่นใจโดยธรรมชาติคนที่เป็นตัวของตัวเองมักจะมีเสน่ห์บางอย่างที่คนรอบข้างสัมผัสได้เพราะเขาไม่ได้พยายามฝืนเป็นอะไรที่ไม่ใช่จึงผ่อนคลายและมีความมั่นคงทางอารมณ์มากกว่าในทางตรงกันข้ามหากเราต้องสวมหน้ากากหรือแสร้งเป็นคนอื่นตลอดเวลาเราจะเหนื่อยและกังวลตลอดว่าคนอื่นจะมองเรายังไงนั่นยิ่งบั่นทอนความมั่นใจลงไปอีกดังนั้นไม่ว่าคุณจะมีบุคลิกแบบไหนจงยอมรับและดึงข้อดีของตัวเองออกมาใช้ให้เต็มที่คนพูดน้อยอาจไม่ใช่คนเข้าสังคมเก่งแต่เขาอาจเป็นผู้ฟังที่ดีเป็นคนใจเย็นและรอบคอบส่วนคนที่พูดเก่งเข้าสังคมคล่องก็อาจจะใช้ทักษะนั้นสร้างโอกาสดีๆในชีวิตได้มากตราบใดที่เราไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเราก็ไม่จงเป็นต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองไปตามความเห็นของคนอื่นทุกอย่างสิ่งไหนที่เราคิดว่าแก้ไขแล้วชีวิตจะดีขึ้นเราก็ค่อยๆแก้ไขปรับปรุงแต่สิ่งไหนที่เป็นเอกลักษณ์ของเราและมันไม่ได้เป็นปัญหาแท้จริงก็จงภูมิใจในมันเถิดความมั่นใจส่วนใหญ่เกิดขึ้นเมื่อเรารู้สึกดีกับตัวเองดังนั้นการเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเท่าที่เราเป็นได้โดยไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่นคือหนทางสู่ความมั่นใจที่มั่นคงและเป็นสุขที่สุดเมื่อเราเดินทางมาถึงจุดนี้คุณผู้ฟังอาจสังเกตเห็นว่าความมั่นใจในตัวเองนั้นไม่ได้สร้างขึ้นมาชั่วข้ามคืนแต่มันคือผลลัพธ์ของการเดินทางในชีวิตที่ผ่านการเรียนรู้การยอมรับและการเติบโตความมั่นใจของเราจะเพิ่มขึ้นทีละนิดทุกครั้งที่เราผ่านปัญหาสักเรื่องได้ด้วยตัวเองทุกครั้งที่เราเรียนรู้อะไรบางอย่างจากความล้มเหลวทุกครั้งที่เราลุกขึ้นหลังสะดุดล้มและทุกครั้งที่เรากล้าทำสิ่งใหม่ที่ไม่เคยทำมาก่อนเส้นทางชีวิตของแต่ละคนจึงเป็นเหมือนหนังสือเล่มหนึ่งที่เขียนเรื่องราวการเสริมสร้างความมั่นใจไว้ตลอดทางบางบทเรียนอาจเจ็บปวดบางบทเรียนชวนยิ้มแต่ทุกบทล้วนมีคุณค่าและทำให้เราเป็นเราที่เก่งขึ้นในวันนี้ลองมองย้อนกลับไปในวัยเด็กตอนที่เราเพิ่งหัดเดินใหม่ๆเราล้มแล้วล้มแต่ก็ยังลุกขึ้นมาเดินจนได้ตอนที่หัดปั่นจักรยานเราล้มจนเข่าถลอกไม่รู้กี่ครั้งแต่สุดท้ายก็ปั่นเป็นทุกความสำเร็จในวันนี้ล้วนลากมาด้วยความพยายามและความกล้าที่จะล้มเหลวในวันวานถ้าไม่มีเด็กน้อยคนนั้นในตัวเราที่ฮึดสู้แม้จะร้องไห้ไปด้วยในตอนแรกเราก็คงไม่มีวันนี้วันที่เราเดินวิ่งได้อย่างมั่นคงและปั่นจักรยานได้คล่องแคล่วเฉกเช่นผู้ใหญ่ที่ทำอะไรเป็นหลายอย่างแล้วแต่ปัญหาคือเมื่อเติบโตขึ้นผู้ใหญ่หลายคนกลับลืมช่วงเวลาแห่งความพยายามเหล่านั้นลืมความกล้าที่จะลองผิดลองถูกแบบเด็กๆไปพอโตมากลับกลัวความล้มเหลวกลัวการเริ่มต้นใหม่และกลัวการเปลี่ยนแปลงเพราะคิดว่าตัวเองไม่ควรล้มอีกแล้วทั้งที่ความจริงไม่ว่าอายุเท่าไรเราก็ยังต้องเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดอย่าปล่อยให้หัวใจของเด็กน้อยคนนั้นในตัวเราหลับไหลไปตามกาลเวลาจงปลุกมันขึ้นมาเมื่อใดที่คุณรู้สึกหวาดหวั่นต่อสิ่งใหม่จงระลึกถึงความกล้าหาญแบบไร้เดียงสาที่เราเคยมีเมื่อตอนที่โลกนี้ยังเต็มไปด้วยความน่าตื่นเต้นและเราพร้อมจะกระโจนออกไปค้นหาอย่างไม่ลังเลโลกของผู้ใหญ่อาจทำให้เราหวาดกลัวความไม่แน่นอน
แต่มุมมองแบบเด็กๆจะช่วยให้เรามองเห็นโอกาสในวิกฤตและความสนุกในการเดินไปบนทางที่ไม่รู้จักการรักษาจิตวิญญาณความเป็นเด็กไว้ในหัวใจจะทำให้เราไม่ลืมตั้งคำถามไม่ลืมจินตนาการและไม่ลืมที่จะหัวเราะกับเรื่องง่ายๆรอบตัวความมั่นใจในตัวเองที่แท้จริงไม่ได้หมายความว่าเราต้องจริงจังหรือสมบูรณ์แบบตลอดเวลาบางทีมันหมายถึงการที่เรากล้ายิ้มกับความผิดพลาดของตัวเองกล้าที่จะเล่นและสร้างความสุขจากสิ่งเล็กน้อยเหมือนที่เด็กๆทำนั่นต่างหากที่สะท้อนถึงความมั่นคงภายในใจอย่างแท้จริงเพราะคนที่มั่นใจจริงจะไม่กลัวที่จะแสดงความเป็นตัวของตัวเองไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่สุดท้ายนี้อยากให้ผู้ฟังทุกคนตระหนักว่าชีวิตที่ดีกว่าและความมั่นใจในตัวเองไม่ใช่เส้นชัยที่อยู่ไกลเกินเอื้อมมันเป็นสิ่งที่เราค่อยๆสร้างขึ้นได้ในทุกๆวันผ่านการเลือกมุมมองและการกระทำของเราเองไม่มีใครเกิดมาพร้อมความมั่นใจเต็มร้อยและไม่มีชีวิตของใครที่ราบรื่นไปหมดทุกด้านทุกคนล้วนเคยล้มเคยพลาดเคยอ่อนแอแต่นั่นไม่ได้หยุดไม่ให้เราลุกขึ้นมาใหม่แล้วแข็งแกร่งกว่าเดิมได้เลยชีวิตคนเรามีหลายสีสันเมื่อวานอาจทุกข์วันนี้อาจสุขพรุ่งนี้อาจเหนื่อยล้าเป็นธรรมดาของชีวิตที่ทุกอย่างผันผวนอยู่เสมอแต่ความงดงามก็คือเราจะค่อยๆเรียนรู้และเติบโตขึ้นจากทุกประสบการณ์ที่ได้เจอไม่ว่าดีหรือร้ายจงใช้ทุกวันในการฝึกฝนใจตัวเองให้มองโลกในแง่ดีอย่างมีสติใช้ชีวิตบนความจริงโดยไม่หมดหวังแล้วความเชื่อมั่นในตัวเองจะงอกงามขึ้นมาโดยแทบไม่เร่งร้อนเลยจงให้กำลังใจตัวเองในทุกช่วงของชีวิตในวันที่ประสบความสำเร็จก็ชื่นชมตัวเองในวันที่ผิดหวังก็กอดปลอบใจตัวเองแล้วลุกขึ้นใหม่สิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนกล้ามเนื้อทางอารมณ์ที่ต้องฝึกฝนเมื่อเวลาผ่านไปคุณจะพบว่าหัวใจของคุณแกร่งขึ้นอดทนขึ้นและเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นทีละน้อยโดยแทบไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำแล้ววันหนึ่งคุณจะมองย้อนกลับมาที่ตัวเองในอดีตด้วยรอยยิ้มพร้อมกับพูดได้เต็มปากว่าเรามาไกลขนาดนี้ได้ก็เพราะเราไม่ยอมแพ้ที่จะรักตัวเองและเชื่อมั่นในตัวเองชีวิตที่ดีกว่าอาจไม่ใช่ชีวิตที่ไร้ปัญหาหากแต่เป็นชีวิตที่เรามีหัวใจเข้มแข็งพอจะเผชิญปัญหาและมีความมั่นใจพอที่จะสร้างความสุขขึ้นได้ด้วยตัวเองทุกวันไม่ว่าโลกภายนอกจะเป็นเช่นไรสุดท้ายแล้วพลังที่แท้จริงก็อยู่ในใจของเราขอเพียงเราเชื่อมั่นมองโลกในแง่ดีอย่างมีปัญญาและไม่ลืมที่จะรักตัวเองเราก็จะสร้างชีวิตที่ดีขึ้นไม่แบบของเราเองได้อย่างแน่นอนหนทางข้างหน้าถึงแม้ยังอีกยาวไกลแต่มันจะเต็มไปด้วยเรื่องราวน่าตื่นเต้นและงดงามให้เราได้ค้นพบต่อไปเพราะเรารู้แล้วว่าทุกย่างก้าวที่กล้าเดินด้วยความมั่นใจและความเป็นตัวของตัวเองนั้นคือชีวิตที่มีความหมายและน่าภาคภูมิใจที่สุดสำหรับเราแล้ววันหนึ่งคุณจะมองย้อนกลับมาที่ตัวเองในอดีตด้วยรอยยิ้มพร้อมกับพูดได้เต็มปากว่าเรามาไกลขนาดนี้ได้ก็เพราะเราไม่ยอมแพ้ที่จะรักตัวเองและเชื่อมั่นในตัวเองชีวิตที่ดีกว่าอาจไม่ใช่ชีวิตที่ไร้ปัญหาหากแต่เป็นชีวิตที่เรามีหัวใจเข้มแข็งพอจะเผชิญปัญหาและมีความมั่นใจพอที่จะสร้างความสุขขึ้นได้ด้วยตัวเองทุกวันไม่ว่าโลกภายนอกจะเป็นเช่นไรสุดท้ายแล้วพลังที่แท้จริงก็อยู่ในใจของเราขอเพียงเราเชื่อมั่นมองโลกในแง่ดีอย่างมีปัญญาและไม่ลืมที่จะรักตัวเองเราก็จะสร้างชีวิตที่ดีขึ้นในแบบของเราเองได้อย่างแน่นอนหนทางข้างหน้าถึงแม้ยังอีกยาวไกลแต่มันจะเต็มไปด้วยเรื่องราวน่าตื่นเต้นและงดงามให้เราได้ค้นพบต่อไปเพราะเรารู้แล้วว่าทุกย่างก้าวที่กล้าเดินด้วยความมั่นใจและความเป็นตัวของตัวเองนั้นคือชีวิตที่มีความหมายและน่าภาคภูมิใจที่สุดสำหรับเราสุดท้ายนี้หากคุณผู้ฟังทุกท่านชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้รบกวนคุณผู้ฟังทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Inspire Station เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเราทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ